ต้องไงไก่ทีมเขาไปขอใช่ไหมเขาบอกไม่ให้เอาผ้าไว้หมดเลย5 คนเขาลาไปหาครับแต่เขาไปหาครั้งเดียวไม่ให้เขาคือครับเล่น บอกเด็กไง ใช่กล้องใช่ไหมถ่ายกล้อง ไม่ได้เขาจริงเด็กนะแล้วทำไมไม่ตั้งใกล้เราไม่ได้ถ่ายด้วยการนั่งพูดนี่ต้องสะดุดนี่คือคว่ำเขาเมาล่วงสะดุดไม่ได้เลยคือห้ามสะดุดสะดุดก็คือไปหวานเลยเก็บก็น้อยเอาไปยาวเลย พร้อมนะครับ นะตอนเรา ไม่รู้จะนัดซ้อมมันนัดซ้อมมัน ขอตัวเลขไปมากเลย ชายแดนอยู่แล้วไง เอาเราจบนี้มันไม่ต้องกลับเลยอ่ะ เนี่ยผม17ผมมาพักแล้วเนี่ยครับ17ผมถ่ายแค่นี้บีหมดครับก็ครับเดี๋ยวมาดู3นะอีกรอบนึงครับเจน3 อไอ้เหี้ยสอแม่งแข่งอยู่ตอนมีปัญหามันแม่งกลับไปทำงานหมดไปยันโค้ชยันพี่นงพี่เน่งเอายาไปเรียบหมด
เ
ที่ว่าที่ไปหาหมอประจำอ่ะนี่แหละครับผม ก็เดี๋ยวพี่ครับพี่ มีรวดเดียวเลย